EP นี้จะพาไปดูว่าแข่ง Endurance ใช้เงินเท่าไหร่ Vintage Powered by Tross Midas Window Film แข่งรถมาหลายปีทำมาหลายแบบสร้างรถเองแข่งเองแข่งยังไม่ได้แข่งแรลลี่อ่ะแต่ว่าทางเรียบแข่งมาเยอะละแล้วก็ปีนี้จะเป็นปีแรกที่จะแข่ง Endurance โดยการไม่สร้างรถของตัวเองไม่มีรถของตัวเองเช่ารถเอาก็เดี๋ยวไปดูกันว่าค่าใช้จ่ายเป็นเท่าไหร่ยังไงสนุกไหมนะครับใครที่ยังไม่รู้ว่า Endurance แข่ง Endurance คืออะไรก็คือว่าเป็นการแข่งรถด้วยระยะเวลานานแล้วก็มีคนขับมากกว่า1คนสลับกันแล้วก็รวมกันว่าใครทำรอบได้เยอะที่สุดในเวลาที่กำหนดนะครับอย่างคราวนี้ไปเนี่ยเราก็จะแข่ง6ชั่วโมงมีนักแข่ง3คนมีผมมีพี่ชินเมื่อกี้แล้วก็มีพอนะก็ทีมเรา Painkiller Racing อันนี้ก็จะเอารถคู่ใจDisco 3ไปนะครับก็เดี๋ยวจะรวมหมดอ่ะค่าเดินทางค่าเช่ารถค่าลงสนามแข่งค่านู่นค่านี่อะไรเท่าไหร่ยังไงนะไปดูกันไปออกเดินทางจาก Impact Speed Park นะครับไปบุรีรัมย์ตอนนี้ 3:30 น.กี่ชั่วโมงถึงนะอาร์ตว่าน่าจะประมาณทุ่มครึ่ง2 ทุ่มก็ถึงนะพอดีก็น้ำมันเกือบเต็มถังนะว่าเรนจ์บอก500 โลเดี๋ยวลองดูดิว่าถังเดียวถึงไหมบุรีรัมย์สวัสดีครับพอไม่มีพี่เต้นเราก็ไม่สายนะวันนี้เช้าวันแรกที่บุรีรัมย์ไปเตรียมไปดูรถไปอะไรก่อนเซสชั่นซ้อมเซสชั่นแรก 9 โมงก็เดี๋ยวเราไปดูโค้ชแบงค์ของเรานะครับก็ผมแก่แล้วเนาะแล้วก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นก็เลยปกติก็จะมีโค้ชมาเขาเรียกว่าช่วยเซตรถแล้วก็ช่วยโค้ชว่าต้องขับยังไงเพราะว่าไม่งั้นก็ตะบี้ตะบันเหยียบคันเร่งไปเรื่อยๆมันผมยังไม่เก่งขนาดแก้ไขตัวเองได้เนาะก็ดูทั้งทีมอะครับดูผมดูพี่ชินดูพอด้วยแล้วก็เดี๋ยวเราไปสนามกันไปดูรถเรากันถึงสนามแล้วก็พิทเบอร์28ตานเจอรถแข่งเราแล้ววันนี้มาคุโรกิเรซซิ่งให้พี่อันดูให้อันสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้เดี๋ยวนี้เราแอดวานซ์แล้วเราไม่สร้างรถเองเราให้พี่อันดูแลแล้วเราก็มาดูกันว่าบัดเจ็ตการแข่ง Endurance เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเอาแบบกลางๆเนี่ยอยู่ในทีมที่ท็อปนะแต่ว่าเราก็ไม่ได้โอเวอร์สเปนใช่ไหมเราดูซิมันเป็นยังไงสนามหนึ่งใช้ตังค์เท่าไหร่เดี๋ยวผลเป็นยังไงไปดูนะครับก็วันซ้อมก็ไปด้วยดีนะครับทั้งผมทั้งพอแล้วก็พี่ชินเนี่ย3 คนเนี่ยปรับเนื้อปรับตัวเข้ากับรถได้ง่ายนะครับเราเคยขับรถรุ่นนี้อยู่แล้วแล้วก็สนามช้างก็เป็นสนามที่เราคุ้นเคยโดยเฉพาะเรามีโค้ชเป็นแบงค์นะครับแบงค์ก็เป็นโปรไดรเวอร์นะครับเราก็รู้จักมันตั้งแต่เด็กๆแล้วก็จ้างมาเป็นโค้ชพวกเราว่าเอาเทเลเมตรีของในสนามมาดูว่าเราขับโค้งนี่เราเบรกยังไงเร่งยังไงเลี้ยวยังไงอะไรทำยังไงพัฒนาเวลาได้ก็จะได้พัฒนาได้เร็วซึ่งอันนี้คือหลักการแข่งรถที่ถูกต้องนะครับอย่าไปแข่งมั่วๆเสียตังค์เปล่านะครับมีโค้ชมีอะไรเราจะได้พัฒนาได้เร็วขึ้นไม่ต้องไปถูพักรักจำหรือว่าหาทางเอาเองนะพอวันแรกซ้อมเสร็จอะไรเสร็จก็ปรากฏว่าใน3 คนเนี่ยเวลาผมดีที่สุดเวลาต่อรอบผมทำได้ดีที่สุดผมก็เลยได้เป็นคนควอลิฟายในเย็นวันนั้นวันแรกนั่นคือวันเสาร์เนี่ยปรากฏว่าตอนควอลิฟายพยายามตั้งใจเยอะไปหน่อยแล้ววิทยุสื่อสารในรถเนี่ยมันขาดติดหลุดได้ยินไม่ครบปรากฏว่าทำเวลาไป5 รอบเห็นเวลาดีก็เข้าพิทเลยชั่งน้ำหนักเก็บรถเสร็จปรากฏเดินลงมาไม่มีเวลาเพราะว่าการพยายามทำเวลาเนี่ยบางทีมันโอเวอร์แทร็กลิมิตไปหน่อยนึงเวลารอบนึงก็จะโดนตัดวิ่งไป5 รอบไม่มีเวลาเลยสักรอบต่อท้ายแถวไม่เป็นไรลงมาก็ขำกันนั่งกินเบียร์มันต้องทิ้งคันนานหน่อยซ้อ
ซ้อมครั้งที่1เซสชั่นแรกเสร็จแล้วนะครับก็ทำความเข้าใจรถพอสมควรเวลาก็โอเคก็ไม่ถึงกับแย่ครับครั้งแรกก็คิดว่าเดี๋ยวค่อยๆจับจุดต่างๆให้ได้คือตอนนี้จับได้เป็นโค้งๆแต่ยังรวมกันให้เป็นรอบเดียวกันดีๆไม่ได้ก็ต้องพักที่ไหนครับคือรถเพิ่งขับครั้งแรกลงไป10 รอบแล้วจะเร็วเลยมันก็คงไม่เทพขนาดนั้นนะเนาะเดี๋ยวตอนนี้เวลามาแข่งดูรานซ์เนี่ยเราก็จะมีซ้อมมีลงทะเบียนมีซ้อมแล้วก็มีประชุมนักแข่งก็จะทางสนามเขาก็จะคุยเรื่องกติกามารยาทอะไรต่างๆธงต้องเป็นยังไงนะธงสีนี้คืออะไรกติกาในสนามความปลอดภัยนู่นนี่นั่นจุดสตาร์ทวิธีการแข่งขันก็เดี๋ยวไปประชุมก่อนนะครับทีมเมทผมไปแล้วพอก็บินมาถึงแล้วถึงจุดประชุมนักแข่งนะครับเราก็ต้องมาลงชื่อว่าเรามาประชุมนักแข่งผมลงชื่อเรียบร้อยสวัสดีครับนี่ไงของเราไงครับจันดน ครับ ซ้อมยัง ซ้อมแล้วนิดนึงครับ ต้องซ้อมไหมไม่ต้องแล้วมั้งรุ่นนี้ ต้องเช็คหลายอย่างเลยครับ เช็คอะไรบ้างเหรอ เช็คอาการรถอะไรทั้งหลายอันนี้ก็ต้องเช็ค เช็คไหม อันนี้ไม่ใช่แนวเท่าไหร่ นี่แมมชอบผู้ชายเหรอนี่พูดเล่นโหเขาให้ใช้ห้องมีเดียเลยนะพี่แอร์อย่างเย็นเมื่อกี้ซ้อมเป็นไงพี่ ขี่ก็ร้อน ร้อน รถขับง่าย รถขับง่าย ร้อน ประมาณ20 รอบ ต้องทำความคุ้นเคยกับความร้อนนิดนึง อย่างอื่นโอเคฮะ พอเมื่อกี้ซ้อมรถเป็นไงบ้างครับ รถดีมาก นักแข่งร้อน อันนี้ถังเติมน้ำมันนะครับสตาร์ทติ้งกริดอยู่ที่ 25โอเคไม่เป็นไรวันแข่งก็มาถึงก็เตรียมรถนู่นนี่นั่นก็ลงแข่งนะครับก็แพลนก็คือว่า6 ชั่วโมงเนี่ยขับคนละ2 สตินท์นะครับโดยที่เราก็จะพยายามทำเวลาให้ดีที่สุดนะคือข้อดีคือผมกับทีมเมทผม3 คนเนี่ยเวลาห่างกัน3 คนรวมกันในเวลาห่างกันไม่เกินอยู่ในเกือบจะห่างกันวิเดียวอ่ะฉะนั้นเวลาเฉลี่ยทีมเราค่อนข้างดีไม่ต้องเจอกูตอนแข่งไม่เจอหลังแข่งเลยก็จบ2 สตินละตอนนี้ยังแข่งอยู่นะแต่ว่ามีในทีมเนี่ยมี3 คนบวกโค้ชคือโค้ชแบงค์เนี่ยเป็นคนที่4ทีนี้ตอนควอลิฟายลืมเอาชื่อแบงค์ออก ก็เลยกลายเป็นว่าต้องวิ่งทั้งหมด4 คนก็ไม่เป็นไรแต่เดี๋ยวให้แบงค์วิ่งแบบเก็บนาทีสุดท้ายเพราะว่าจริงๆเราก็ไม่ได้จะเอาโปรมาช่วยแข่งอยู่แล้วนะแค่จะเอามาเป็นโคชชิ่งมาจัดมาช่วยเซตรถมาช่วยสอนเราอะไรอย่างเงี้ยจะได้แข่งดีๆก็วันนี้แข่ง Endurance เป็น6 ชั่วโมงนะครับรถเราก็ทีม Pen Killer Racing เบอร์ 6นะฮะก็ขับคนละ2 สตินท์นะฮะก็มีปัญหานิดหน่อยเวลาเราค่อนข้างโอเคเวลาเราอยู่ประมาณกลางรุ่นกลางของรุ่นแต่ว่ารถมันมีปัญหานิดนึงคือว่ารอบแรกเนี่ยผมออกไปขับได้ประมาณไม่ถึงครึ่งชั่วโมงอ่ะมันเร่งไม่ขึ้นในที่สุดก็ต้องคลานกลับเข้าพิทก็เสียเวลาก็ทำงานซ่อมก็ปรากฏว่าไฟไม่เข้าก็เลยเปลี่ยนเลนชาร์จเป็นเลนชาร์จเสร็จก็ออกไปวิ่งใหม่มือ2ก็เป็นพี่ชินออกไปวิ่งอีกพี่ชินก็วิ่งได้พอวิ่งออกไปวิ่งได้สัก10 นาที20 นาทีไม่ถึงนะก็ปัญหาเดิมก็กลับมาซ่อมออกไปเป็นอีกก็เลยกลับเข้ามาคราวนี้เนี่ยปรากฏว่ารู้สึกจะมีสายกราวนะหรือสายขั้วลบที่ท้ายรถเนี่ยมันอาจจะขาดหรืออะไรอยู่เส้นหนึ่งอ่ะเขาก็เลยเดินเส้นนั้นใหม่ปุ๊บทีนี้ตอนนี้รถไม่มีปัญหาเลยนะครับก็ได้ขับต่อแต่ว่าซ่อม2 ครั้งเนี่ยเสียเวลาไปรวมๆกันสักครึ่งชั่วโมง40 นาทีอ่ะตำแหน่งมันก็หลุดไปเลยอ่ะนะครับก็จะตามรถนำอยู่แบบ30 กว่ารอบอ่ะเพราะมันรอบละ2 นาทีอ่ะใช่ไหมคือนอกจากซ่อมในพิทแล้วเนี่ยช่วงที่รถเสียต้องคลานเข้ามาเนี่ยก็เสียไป 3-4 รอบด้วย
แล้วก็ที่ 1 เร็วมากต้องพูดก่อนเพราะที่ 1 คนละรุ่นกันเป็นรุ่นใหญ่กว่าเขาก็น็อกรอบเราอยู่ประจำอยู่แล้วในรุ่นเดียวกันก็ตามอยู่เป็น10 รอบเพราะซ่อมไป2 ทีตอนนี้รถก็เริ่มมีเสียบ้างตำแหน่งก็อาจจะดีขึ้นนิดหน่อยแต่ว่าก็คงไม่ได้ขึ้นโพเดียมมีแค่5 ตำแหน่งนะครับก็รถดีนะขับง่ายแล้วก็เร็วแล้วก็ปรับตัวเข้ากับรถง่ายแต่ว่าช่วยไม่ได้รอบนี้รถมันเสียเนาะถ้าไม่เสียเนี่ยก็อาจจะได้ขึ้นโพเดียมมีลุ้นสักที่5ที่4 maybe นะ maybe ก็สนุกดีครับมาแข่งคราวนี้ถึงแม้รถจะน้อยหน่อยแต่อากาศร้อนมากคือเราคุยกันเลยทีมเราว่าถ้าไม่ไหวจอดไม่ไหวเข้าเลยคือหมายถึงไม่ไหวคือคนนะคนขับไม่ไหวอย่าฝืนเพราะว่าก็ไม่อยากมีเป็นฮิสโตรกไม่อยากเป็นอะไรกันแล้วเราก็มาเล่นๆกันจริงๆตอนนี้เสร็จแล้วเหลืออีก2 คนก็เหลือเวลาขับรถประมาณ2 ชั่วโมงพูดตรงๆตอนนี้อยากดื่มอะไรเย็นๆมากแต่ว่ากติกาทีมเราคือต้องรอจนคนสุดท้ายลงจากรถก่อนถึงจะเริ่มดื่มได้ห้ามแอบกินก่อนมาเป็นทีมก็ต้องจบเป็นทีมไม่ว่าจะตำแหน่งไหนก็ต้องไปเป็นทีมรถที่อยู่ในเรียกว่าทีมเซอร์วิสเดียวกันเนี่ยมี3 คันมีรถผมกับรถของเจ้าของทีมรถคุโรกิเป็น compact ทั้งคู่แล้วก็มี production คันนึงเนี่ยมันก็จะมีเวลาให้ดูในพิทแบบนี้เนาะแล้วก็มีถ่ายทอดสดในสนามแบบนี้นะครับเนี่ยตอนนี้รถโปรดักชันเขาก็กำลังอีกคันหนึ่งกำลังเซอร์วิสกันอยู่เวลาเติมน้ำมันน่ะนักแข่งต้องไม่มีใครอยู่บนรถเพื่อความปลอดภัยตอนนี้ทีมเราอยู่ที่ที่8ในรุ่นแต่ถ้วยมีแค่5 ตำแหน่งก็คงไม่ติดไม่ต้องเรียกเข้าแล้วเราส่งอาจารย์แบงค์เราออกไปขับแก้เมื่อยนะครับหลังจากทีมเราครบแล้ว3 คนทุกคนทำสตินตัวเองจบแล้วก็มีอาจารย์แบงค์ต้องออกไปแก้เกี้ยวนิดนึงให้ขับให้ครบคือต้องขับทุกคนอย่างน้อยนิดนึงพออาจารย์แบงค์ของเราออกไปนะครับดูแม่งขับไม่เกรงใจกูเลย2 นาที 0.15อาจารย์แบงค์อาจารย์แบงค์ขับ2 นาที 0.1เลยนะคือทีมเราก็จะขับกันอยู่ประมาณ 0.4 0.5 อะไรประมาณอย่างเงี้ยเฉลี่ยขับพอๆกันหมดอาจารย์แบงค์ผมบอกไปก็ 0.1 นะครับแน่นอนจริงๆแล้วก็ล้อกลมๆนะอะไรก็เกิดขึ้นได้เมื่อกี้เบอร์ 33 ที่อยู่ข้างหน้าเราเนี่ยลงไปจมบ่อขวดไม่รู้รถพังหรือเปล่าถ้าพังตำแหน่งก็จะขึ้นอีกนะตอนนี้ก็น่าจะอยู่ที่6แล้วก็ถ้าได้ที่5ก็มีโพเดียมอาจจะมีลุ้นก็ถ้ามีใครเขาพังอีกสักคันหนึ่งเราอาจจะได้อาจจะดูแย่ฟังแย่หน่อยนะลุ้นคนอื่นเขาพังแต่ว่าเรซซิ่งคือเรซซิ่งเราก็ต้องถนอมรถเรารับถ้วยไหมพอรับถ้วยเห็นไหมเรารับถ้วยทุกคนตกลงว่าจบที่6ในรุ่นนะครับที่17 overall ก็ครั้งแรกรถใหม่เพิ่งจับก็โอเคนะเดี๋ยวเราปล่อยแบงค์ไปเข้าพักเฟิร์มก่อนเดี๋ยวเราไปอาบน้ำแล้วกลับกรุงเทพอันดับที่ 5 ครับรถหมายเลข 15 จากอีซูซูและซิทีมไทยแลนด์บายเอพีครับธนวิทย์และสิตาวีแล้วรางวัลแล้วก็เงินรางวัลอีก2,000 นี่เขารับรางวัลก็ไม่เกี่ยวกับเรานะครับรับถ้วยรางวัลในอันดับที่ 3 ครับแล้วก็เงินรางวัลอีกแต่ก็มาเชียร์นะเราไม่ได้แล้วก็มายินดีกับคนอื่นที่เขาแข่งขันจบได้ไม่รู้เชียร์ทำไมเขาเรียกมาแสดงความยินดีไม่มีอย่าไปพูดแสดงความยินดีให้กับทุกคนด้วยครับแล้วก็แสงดีมาบายบ้างสนามนี้จบแล้วครับไปละกลับบ้านเจอกันสนามหน้าค่าใช้จ่ายแรกนะครับคือค่าสมัครนะครับเนื่องจากเราสมัครทั้งปีเราไม่ได้สมัครรายสนามเลยได้ส่วนลดนะครับก็คือ 48,150 บาทบวกด้วยค่าเอารถแข่งไปแรปสติกเกอร์เป็นทีมของทีมเราเป็นอะไรอย่างนี้ 54,000 บาทนะครับบวกด้วยค่าโรงแรมสำหรับทั้งทีมทั้งนักขับทั้งอาร์ตทั้งอะไรเนี่ยนะครับก็อีก 20,000 บาทนะครับค่าเช่ารถนะครับรถแข่งรวมน้ำมันรวม
ยางในการแข่งขันยางซ้อมส่วนหนึ่งนู่นนี่นั่นออกมา 450,000 บาท แล้วก็พวกค่าใช้จ่ายที่นู่นนะซื้อของบังกินข้าวค่าเครื่องดื่มค่านู่นนี่นั่นออกมาอีก 3,600 บาท แล้วก็มีค่าโค้ชค่าทีมงานซัพพอร์ตเล็กน้อยส่วนอื่นอีกนะครับ45,000 บาท ออกมาเป็น 647,750 บาทนะสำหรับ1สนามหารกัน3คนก็เหลือ 215,916 บาทถ้ามีคนแข่งเยอะกว่านี้ก็หารน้อยกว่านี้แต่ว่าแต่ละคนก็ขับน้อยลงโอเคหวังว่าข้อมูลนี้ก็เป็นข้อมูลกลางๆเนาะแล้วก็อยู่แบบกลางๆไม่ได้อยู่โรงแรมแบบแพงที่สุดในเมืองหรือว่ากินอาหารแบบเหลาทุกคืนนะฮะแล้วก็ใช้กันอย่างปกตินะครับเผื่อจะเป็นข้อมูลให้คนที่อยากเริ่มแข่งขัน endurance ลองไปพิจารณาดูว่าค่าใช้จ่ายเป็นอย่างนี้ประมาณนี้โอเคขอบคุณครับสวัสดีครับ